ซอยสนเสียความรู้สึกและผิดหวังลึกๆเชื่อว่าทั้งสองเป็นแฟนกันกลับบ้านแล้วก็นั่งซึมสร้อยทองเหน็บว่าทำอย่างกับคนอกหักดักคอว่าหรือแอบไปมีแฟนที่ไหนไม่บอกแม่สร้อยสนบ่นว่ารถติดมากตนเหนื่อยและเบื่อสร้อยทองถือโอกาสตะล่อมว่าทำอาหารกล่องส่งแบบนี้จะได้กำไรสักกี่บาทถามว่าจะไปทำงานโรงแรมไหมแม่จะคุยกับคุณทัพให้อ่อยว่าแม่จะฝากให้แกเป็นเลขาให้รับรองว่าเขาต้องรับแกไว้แน่ๆและแม่จะสอนวิธีจับคุณทัพให้อยู่หมัดทีเนี้ยแกก็จะได้เป็นเจ้าของโรงแรมพฤกษานนท์แค่แกทำตามที่แม่สอนรับรองแกสบายไปทั้งชาติแน่ๆสร้อยสนติงแกมตำหนิว่าทำไมแม่ไม่สอนอะไรดีๆตนบ้างสอนให้จับผู้ชายแบบนี้มันน่าละอายที่สุดแล้วคนอย่างตนก็ไม่มีวันทำแบบนั้นแน่เลยถูกสร้อยทองบ่นด่าไปตามประสาตามเคยวันรุ่งขึ้นเมื่อเฟื่องระดาไปโรงเรียนการดาถามทันทีว่าเมื่อวานเป็นยังไงบ้างตนเป็นห่วงแทบแย่เขาตอบว่าเรื่องรถหรือเปล่าเฟื่องระดาเล่าอย่างสะใจว่าเปล่าเขาแค่ถามฉันว่าทำไมไม่ไปเรียนต่อเขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ฉันเลยสวนไปหมัด2 หมัดทีนี้คงไม่กล้ามาตอแย่ฉันอีกแน่ๆการดาติงว่าความจริงเขาก็เป็นคนดีนะอย่างน้อยก็คิดจะรับผิดชอบสร้างภาพนะสิฉันไม่สนหรอกฉันจะยืนด้วยตัวฉันเองตอนนี้ฉันก็เริ่มหางานทำแล้วการดาบอกข่าวดีว่าเมื่อวานตนโทรไปหาพี่รินว่าแกจะไม่ติวต่อแต่จะหางานทำพี่รินเลยแนะนำที่พี่สาวทำงานอยู่เห็นบอกว่ากำลังต้องการคนแล้วจดที่อยู่ให้เฟื่องระดาติดต่อไปพอสร้อยทองรู้ว่าเฟื่องระดาจะไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กก็แย้งทันทีว่าเหนื่อยเปล่าๆเด็กๆวุ่นวายจะตายยิ่งเป็นเด็กลูกคนรวยแบบนี้ด้วยไปเป็นประชาสัมพันธ์ดีกว่าเฟื่องระดาติงว่าวุฒิตนแค่ม.6 ใครที่ไหนจะรับไปเป็นประชาสัมพันธ์สร้อยทองยืนยันว่ามีถามว่าจำเสียนบได้ไหมเขากำลังอยากได้ประชาสัมพันธ์สร้อยสนถามว่าเขาทำกิจการอะไรและแม่ไปรู้จักเขาตอนไหนสร้อยทองไม่พอใจที่ถูกซักบอกว่าเป็นเพื่อนฝูงของตนแล้วบอกเฟื่องระดาว่าถ้าตนฝากรับรองต้องได้แน่วันๆไม่ต้องทำอะไรแค่แต่งตัวสวยๆยิ้มไปยิ้มมาสร้อยสนถามแม่ว่าใครบอกแม่ว่าประชาสัมพันธ์เขาทำกันแค่นั้นเลยถูกสร้อยทองเอ็ดอีกเฟื่องระดากลัว2 แม่ลูกจะทะเลาะกันตัดบทว่าตนจะลองไปสมัครเป็นพี่เลี้ยงดูก่อนก็แล้วกันเพราะพี่ลินฝากให้แล้วเห็นว่ามีโอทีด้วยถ้าผู้ปกครองมารับช้ารวมๆแล้วก็ได้เงินพอสมควรจะได้เอามาช่วยนะสร้อยผ่อนหนี้บ้านสร้อยสนถามว่าระดาจะไม่เรียนต่อจริงเหรอทำงานไปเรียนไปก็ได้นี่ตนไม่อยากให้ทิ้งการเรียนเฟื่องระดาบอกว่าช่างเถอะพรุ่งนี้ตนจะลองไปสมัครดูเฟื่องระดาเดินขึ้นชั้นบนแล้วสร้อยสนอดพูดกับแม่ไม่ได้ว่าถึงตอนนี้ตนก็ยังไม่อยากเชื่อว่าคุณลุงจะติดการพนันจนเป็นหนี้เยอะแยะแบบนี้สร้อยทองไม่พอใจตัดบทว่าง่วงแล้วลุกไปเลยเฟื่องระดาเดินออกจากโรงเรียนอนุบาลที่ไปสมัครเป็นพี่เลี้ยงโทรบอกการดาด้วยความดีใจว่าตนได้งานแล้วพลางจะข้ามถนนไปอีกฝั่งไม่ได้ดูรถจนเกือบถูกรถชนดีที่ทับพุ่งเข้ามาดึงหลบได้ทันโทรศัพท์เฟื่องระดากระเด็นไปตัวเธอเซทลาไปอยู่ในอ้อมอกของทัพหน้าซีดตัวสั่นคนขับรถคันนั้นลงจากรถมาโวยวายว่าเอาแต่คุยโทรศัพท์ถ้าชนตายก็มาโทษคนขับอีกทับปล่อยเฟื่องระดาจากกอดขอโทษคนขับแทนบอกว่าแกยังเด็กนี่ก็ตกใจจนตัวสั่นไปหมดแล้วเฟื่องระดาหน้าจ่อยไหว้ขอโทษตะกุกตะกักคนขับถามทับว่าเป็นญาติเหรอพอรู้ว่าไม่ใช่ก็ชมผมนับถือน้ำใจคุณจริงๆที่เสี่ยงชีวิตมาช่วยเด็กคนนี้ถ้าคุณไม่เข้ามาดึงตัวออกไปผมคงชนแกแน่ๆพูดแล้วมองเฟื่องระดาอย่างอ่อนใจก่อนเดินไปขึ้นรถทับหันมองเฟื่องระดาพูดอ่อนโยนว่าไม่มีอะไรแล้วเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเฟื่องระดาไม่ตอบแต่พลุนผันวิ่งไปโบกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ผ่านมาโดดซ้อนรถไปเลยทับมองงงๆเห็นโทรศัพท์ของเธอตกอยู่เขาหยิบขึ้นมาดูที่แท้ทับจะไปซื้อขนมให้ลูกแก้วแต่เจอเหตุการณ์นี้ชุลมุนจนลืมซื้อขนมกลับไปลูกแก้วผิดหวังมากแต่พอเขาจะไปซื้อให้ก็ว่าไม่อยากทานแล้วทัพพยายามจะอธิบายลูกแก้วน้ำตาคลอตัดพ้อ
ลูกแก้วไม่อยากฟังคุณพ่อลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกแก้วตลอดเลยลูกแก้วเอาหูฟังเสียบกับแท็บเล็ตดูการ์ตูนน้ำตาไหลไม่สนใจทับอีกเลยเฟื่องระดานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปหาการดาที่บ้านบอกว่าตอนคุยโทรศัพท์กันนั้นตนเกือบถูกรถชนแต่มีคนช่วยดึงไว้ทันโชคดีจริงๆแกต้องขอบคุณคนนั้นให้มากๆนี่เท่ากับช่วยชีวิตแกไว้เลยนะเฟื่องระดาสีหน้าสับสนจนการดาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโชคชะตาเล่นตลกอะไรกับฉันก็ไม่รู้ถึงได้ให้คนที่ช่วยชีวิตฉันเป็นคนเดียวกับที่ทำให้พ่อฉันต้องตายหมายความว่าคนที่ช่วยชีวิตแกไว้ก็คือคุณทัพเหรอเฟื่องระดาพยักหน้าอย่างสับสนว้าวุ่นใจไทยมาหาทัพเห็นท่าทางพี่ชายเหนื่อยล้าอ่อนใจถามว่าลูกแก้วยังไม่หายโกรธอีกเหรอทัพบอกว่าทำท่าจะดีแต่วันนี้ตนพลาดอีกลืมซื้อขนมให้เลยงอนขึ้นมาอีกบ่นว่าเลี้ยงลูกเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆไทยติงว่าเด็กๆไม่น่าจะโกรธนานแปลกที่ลูกแก้วโกรธพี่ทีไรนานทุกทีทัพบ่นว่าตนก็ไม่เข้าใจสมัยที่วันยังอยู่ก็ไม่เป็นแบบนี้ไทยเสนอให้พาลูกแก้วไปเปิดหูเปิดตาไกลๆหรือไปต่างประเทศบ้างทัพบอกว่าตนไม่มีเวลาขนาดนั้นยิ่งตอนนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นไม่อยากทิ้งงานไปไกลๆไทยเสนองั้นไปทะเลใกล้ๆไปชะอำก็ได้โรงแรมเราก็มีอยู่ที่นั่นทัพเห็นด้วยจะได้ถือโอกาสไปตรวจงานด้วยเลยไทยนัดสุดสัปดาห์นี้เลยดีไหมตนจะเคลียร์คิวให้แล้วถามว่าเสียนพมีปัญหาอะไรเหรอถึงต้องให้ตนสืบประวัติให้ทัพไม่ทันจะเล่าก็พอดีลูกแก้ววิ่งมาหาอาไทยไทยเลยบอกว่าไว้ค่อยคุยกันคืนนี้ก็แล้วกันแล้วไปเล่นกับลูกแก้วอย่างสนุกสนานฝ่ายเสียนพเร่งบีบสร้อยทองเรื่องเฟื่องระดาสร้อยทองบอกว่าของแบบนี้ต้องค่อยๆเกลี้ยกล่อมเด็กคนนี้ดื้อเอาเรื่องไม่มีทางยอมง่ายๆหรอกแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวถ้าคุณไม่มีปัญญาผมจะจัดการเองไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลพูดดีๆถ้าคิดว่าไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดรวบรัดไปเลยสร้อยทองถามว่ายังไงเสียยิ้มร้ายกระซิบแววตาเจ้าเล่ห์สร้อยทองฟังแล้วถามว่าจะดีเหรอเสียพูดเหี้ยมว่าถ้าคุณยังอยากมีบ้านซุกหัวนอนก็ทำตามที่ผมบอกสร้อยทองอึ้งพูดไม่ออกได้แต่มองเสียกลัวๆเฟื่องระดาไปคุยกับการดาแล้วจะกลับการดาชวนอยู่กินข้าวเย็นกันก่อนเฟื่องระดาบอกว่าต้องรีบกลับไปเตรียมตัวเพราะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานแล้วการดาบอกว่าพี่วินหรือกวินพี่ชายของเธอถามถึงเพราะตั้งแต่ระดาเสียพ่อก็ไม่อ่านไลน์ของพี่วินเลยพี่วินก็ไม่กล้าโทรหาแต่เป็นห่วงเธอมากเฟื่องระดาฝากขอโทษพี่วินด้วยแต่ตนไม่มีใจจะคุยจะเล่นไลน์กับใครการดาบอกว่าระดาก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าพี่วินรู้สึกดีๆกับเธอมากเฟื่องระดาบอกว่ารู้แต่ตนรู้สึกกับพี่วินเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้นพอดีเดินมาถึงประตูเฟื่องระดาจึงโบกมือบายบอกว่าแล้วค่อยเจอกันแต่พอกลับถึงบ้านสร้อยสนถามอย่างเป็นห่วงว่าทำไมตนติดต่อไม่ได้เลยเฟื่องระดาจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและโทรศัพท์ของตนก็หล่นหายไปตอนนั้นสร้อยทองทำเป็นตกอกตกใจโอเรียกขวัญให้บอกว่าโทรศัพท์หายก็ช่างเถอะระดาปลอดภัยก็ดีแล้วเดี๋ยวน้าจะซื้อให้ใหม่เฟื่องระดาไม่อยากรบกวนก็บอกว่าถือเป็นของขวัญที่ได้งานก็แล้วกันสร้อยสนแปลกใจว่าระดาทำโทรศัพท์หายนอกจากแม่ไม่บ่นไม่ว่าแล้วยังใจปั้มจะซื้อโทรศัพท์ให้อีกเลยถูกสร้อยทองด่าแก้เกี้ยวถามว่ามองตนในแง่นี้บ้างได้ไหมอย่าเอาแต่เรื่องเดียวมาตัดสินไม่ว่าสร้อยทองจะแก้เกี้ยวยังไงสร้อยสนก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าแม่กำลังจะทำอะไรกันแน่ฝ่ายเฟื่องระดาแม้จะทิฐิและโกรธแค้นทัพอย่างไรแต่เมื่อนึกถึงคำชมทัพของคนขับรถคนนั้นและการด่าที่บอกว่าแกต้องขอบคุณคนนั้นให้มากๆนี่เท่ากับเขาช่วยชีวิตแกไว้เลยนะก็อดที่จะสับสนไม่ได้ทัพเก็บโทรศัพท์ของเฟื่องระดากลับถึงบ้านคืนนี้เขาจึงลองเปิดเครื่องดูเห็นภาพเฟื่องระดากับพ่อที่ถ่ายกันอย่างสนิทสนมและมีความสุขมากทัพเปิดไปที่อัลบั้มเห็นภาพเฟื่องระดากับกวินต่อมือเป็นรูปหัวใจกันก็ชะงักขยายรูปจะดูหน้ากวินก็พอดีมีเสียงเคาะประตูทัพรีบเก็บโทรศัพท์ใส่ลิ้นชักพอไทยเข้ามาทัพถามว่าลูกแก้วนอนแล้วเหรอไทยบอกว่าหลับแล้วแต่กว่าจะหลับตนต้องเล่านิทานจนคอแห้งทัพมองหน้าน้องชายชมว่าเขาประหล่อเด็กเก่งอายุอานามขนาดนี้ควรแต่งงานได้แล้วผมยังไม่มีเจ้าสาวเลยครับไทยพูดขำๆทัพบอกว่าถ้าอยากได้จริงๆตนจะหาให้ไทยดักคอว่าอย่าบอกนะว่าพี่ทัพเล็งใครไว้ให้แล้วใช่ใครครับเฟื่องระดาไงพอไทยรู้ก็โวยวายโอ๊ยยายเด็กตัวแสบนั่นผมขอบายดีกว่าครับพี่เอ๊ะ
เห็นไม่ถูกกันอยู่ทำไมพี่ทัพถึงอยากให้ยายระดามาเป็นน้องสะใภ้ล่ะครับทัพจึงเล่าเรื่องเสียนพให้ฟังบอกท้ายว่าตนเป็นคนทำให้พ่อเฟื่องระดาต้องตายก็ควรต้องรับผิดชอบช่วยลูกเขาไม่ใช่เหรอเพราะพ่อเด็กคนนั้นยังอยู่เขาก็ต้องปกป้องลูกสาวเขาแน่ๆผมเข้าใจพี่นะแต่เรื่องนี้ผมคงช่วยไม่ได้จริงๆแต่ผมว่ามีอยู่คนหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับเฟื่องระดาใครหรือนายมีเพื่อนที่นิสัยดีๆทัพถามตื่นเต้นไทยบอกว่าไม่ใช่ให้พี่ลองส่องกระจกดูทัพนิ่งไปอึดใจพอนึกได้ก็ด่าขำๆเขินๆบ้าฉันกับเด็กคนนั้นอายุห่างกันเป็นสิบปีแกคิดได้ยังไงเนี่ยไทยบอกว่าอายุไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกหรอกทัพบอกว่าตนไม่ได้รู้สึกอะไรกับเด็กคนนั้นตนแค่สงสารความรักมักเริ่มจากความสงสารนะครับพี่ไทยมองพี่ชายล้อๆทัพบอกว่าไปกันใหญ่แล้วแต่ผมว่าพี่น่าจะลองคิดดูนะครับพี่วันก็เสียไปนานแล้วลูกแก้วจะได้มีคนมาดูแลนี่ถ้านายพูดต่ออีกคำเดียวนายโดนฉันเตะแน่ไทยมองพี่ชายขำๆแต่ก็รีบออกไปก่อนจะเจอของจริงพอไทยออกไปแล้วทับหยิบโทรศัพท์ของเฟื่องระดาจากลิ้นชักมาเปิดดูอีกครั้งเห็นเฟื่องระดาทำท่าตลกก็สายหน้ากับตนเองอย่างเห็นเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงทะเลนคนหนึ่งเท่านั้นวันนี้เฟื่องระดาไปทำงานวันแรกครูอธิบายงานให้ฟังมีเด็กๆนั่งล้อมวงทุกคนใส่เอี้ยมทับชุดนักเรียนครูอธิบายว่าห้องเรามีเด็ก20คนแบ่งเป็นกลุ่มละ10คนเราจะแบ่งกันดูคนละ10จะได้ดูแลทั่วถึงอธิบายแล้วบอกเฟื่องระดาว่ามีอะไรไม่เข้าใจถามได้ให้ระดาดูแลเด็กกลุ่มที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพูตนจะดูแลสีเหลืองเองมอบหมายและแบ่งงานกันแล้วครูบอกเด็กๆมาทบทวนศัพท์ง่ายๆที่สอนแล้วเมื่อวานถ้าตอบได้ทุกคนเราจะออกไปทำกิจกรรมที่สนามกันเด็กๆตบมือดีใจกันมีลูกแก้วคนเดียวที่นั่งเฉยหน้านิ่งเฟื่องระดามองลูกแก้วอย่างพิจารณาครูหยิบรูปภาพสัตว์น่ารักขึ้นมาถามนักเรียนว่ารูปอะไรนัดกับใบเตยตอบได้ถูกครูหยิบรูปกระต่ายขึ้นมาถามลูกแก้วลูกแก้วมองรูปนิ่งคิดลูกแก้วไม่ได้คิดชื่อสัตว์ในรูปแต่คิดถึงที่ตนเองบอกน้ำมนต์ว่าพ่อให้น้ำมนต์มาค้างที่บ้านไม่ได้เดี๋ยวน้ำมนต์เสียหายถามว่าทำไมน้ำมนต์ต้องเสียหายด้วยมนทิราบอกว่าคุณพ่อคงกลัวน้ำมนต์เหนื่อยแต่ลูกแก้วอยากให้น้ำมนต์ค้างกับลูกแก้วนี่คะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยากค่ะฟังน้ำมนต์ให้ดีนะลูกแก้วต้องไม่ทำการบ้านไม่เชื่อฟังใครๆแม้กระทั่งที่โรงเรียนเดี๋ยวคุณครูมาฟ้องคุณพ่อทีเนี้ยคุณพ่อก็จะยอมให้น้ำมนต์มาดูแลลูกแก้วเพราะลูกแก้วจะเชื่อน้ำมนต์คนเดียวใช่ไหมคะลูกแก้วพยักหน้าว่าใช่มนทิรากำชับว่าที่สำคัญอย่าลืมว่าลูกแก้วต้องไม่บอกใครสัญญานะพูดแล้วยื่นนิ้วก้อยออกไปพอลูกแก้วเกี่ยวก้อยสัญญาก็ดึงเข้าไปกอดอย่างแสนรักลูกแก้วคิดแล้วมองรูปภาพที่เฟื่องระดาถามนิ่งเฟื่องระดาถามซ้ำก็ไม่ตอบครูจึงถามน้องแพรแทนน้องแพรตอบได้ถูกต้องครูหยิบรูปต้นไม้ขึ้นมาให้ลูกแก้วแก้ตัวใหม่ลูกแก้วตอบห้วนๆว่าไม่รู้ค่ะครูบอกว่าเมื่อวานลูกแก้วยังตอบได้เลยลูกแก้วทำหน้ารั้นบอกว่าก็วันนี้ลูกแก้วไม่รู้นี่คะไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้นตอนเพื่อนๆไปทำกิจกรรมที่สนามครูจะให้น้องลูกแก้วคัดคำศัพท์ที่ตอบไม่ได้อยู่ในห้องนะคะครูพูดยิ้มแย้มใจเย็นเอ็นดูแต่เฟื่องระดาเริ่มรู้สึกไม่พอใจครูพาเด็กๆออกไปเต้นออกกำลังกายประกอบเพลงที่สนามกันอย่างสนุกสนานเต้นกันจบไปหลายเพลงแล้วครูจึงบอกเฟื่องระดาให้เข้าไปดูน้องลูกแก้วคาดว่าป่านนี้คงคัดเสร็จแล้วให้พาออกมาร่วมกับเพื่อนๆเลยเฟื่องระดาเข้าไปดูปรากฏว่าลูกแก้วยังไม่ได้คัดเลยพอถามก็ตอบอย่างเอาเรื่องว่าลูกแก้วไม่อยากคัดเฟื่องระดาพยายามใจเย็นบอกว่าที่ครูให้น้องลูกแก้วคัดเพื่อจะได้จำคำศัพท์ได้รีบคัดเสียจะได้ออกไปเล่นกับเพื่อนๆลูกแก้วทำหูทวนลมเฟื่องระดาพยายามข่มใจเมื่อลูกแก้วเขียนลงในสมุดเฟื่องระดายิ้มออกแต่พอก้มดูลูกแก้วไม่ได้เขียนคำศัพท์แต่กลายเป็นขีดเส้นเลอะเทอะเต็มสมุดแล้วปาสมุดโดนเฟื่องระดาถามว่าทำไมลูกแก้วทำอย่างนี้งั้นตนจะจับมือลูกแก้วเขียนเองเฟื่องระดาจับมือลูกแก้วจะให้เขียนลูกแก้วไม่ยอมยื้อกันไปมาพอดีครูมาเห็นดุเฟื่องระดาว่าทำอะไรพอเฟื่องระดาเล่าให้ฟังกลับถูกตำหนิว่าไม่ได้นะระดาอย่าทำแบบนี้กับเด็กๆที่นี่เฟื่องระดาบอกว่าแต่น้องดื้อมากครูดึงเฟื่องระดาออกไปกระซิบเด็กที่นี่เป็นลูกคนมีเงินทั้งนั้นเธอจะใช้ไม้แข็งบังคับเด็กไม่ได้ใครดื้อมากก็ปล่อยไปเดี๋ยวมีปัญหากับผู้ปกครองผู้อำนวยการเอาตายแน่จำไว้นะ
เฟืองระดาอึ้งหันมองลูกแก้วอย่างอ่อนใจซ้ำถูกลูกแก้วแลบลิ้นหลอกอีกเธอได้แต่นิ่งอย่างอึดอัดพอกลับถึงบ้านก็นั่งเซ็งหมดแรงสร้อยสนมองอย่างเห็นใจในขณะที่สร้อยทองยุให้ลาออกเสียอย่าทนเหนื่อยใจเลยไม่เป็นไรค่ะระดาขอลองดูสักครั้งอยากรู้เหมือนกันว่านางจะออกฤทธิ์เดชได้สักแค่ไหนขณะนั้นเองเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้นสร้อยสนรีบออกไปดูสร้อยทองบอกให้เฟื่องระดาไปอาบน้ำแล้วมากินข้าวกันวันนี้พี่ทำของโปรดของระดาไว้ตั้งหลายอย่างเลยเฟื่องระดาลุกวิ่งขึ้นไปอาบน้ำสร้อยทองชะเง้อมองออกไปว่าใครมาพอเห็นว่าทัพมาสร้อยทองดีใจมากรีบวิ่งออกไปรับถึงประตูรั้วว่าอย่างนอบน้อมทักตื่นเต้นสวัสดีค่ะคุณทัพแหมดีใจจริงๆค่ะที่มาเยี่ยมกันถึงบ้านยายสนมัวชักช้ารีรออะไรละลูกทำไมไม่เชิญคุณทัพเข้าบ้านบอกทัพว่ายายสนคงตื่นเต้นนะคะก็แหมเพิ่งพูดถึงคุณทัพอยู่หยกๆคุณทัพก็มาใจตรงกันจริงๆสร้อยสนมองแม่งงๆว่าพูดกันตอนไหนแต่สร้อยท้องเล่นต่อเชิญทัพเข้าบ้านทัพบอกว่าไม่เป็นไรตนแค่แวะเอาโทรศัพท์ของเฟื่องระดามาคืนเท่านั้นแต่ทัพก็เข้าไปนั่งในห้องรับแขกตามคำขยันขยอคุยกันครู่หนึ่งสร้อยสนยินดีว่าที่แท้คนที่ช่วยระดาไม่ให้โดนรถชนก็คือคุณทัพนี่เองขอบคุณมากนะคะยายระดานี่ก็เหลือเกินไม่เห็นบอกสักคำถ้ารู้ว่าเป็นคุณทัพฉันคงไปขอบคุณด้วยตนเองแล้วล่ะค่ะสร้อยทองตื่นเต้นยิ่งกว่าเฟื่องระดาคงไม่อยากให้คนที่ช่วยเป็นผมสักเท่าไหร่หรอกครับรู้ตัวก็ดีแล้วเสียงเฟื่องระดาแทรกขึ้นทันทีแล้วเดินเข้าไปหยิบโทรศัพท์บนโต๊ะพูดห้วนๆเสร็จธุระของคุณแล้วเชิญกลับได้ทัพไม่ใส่ใจคำพูดของเฟื่องระดาลุกขึ้นขอตัวกลับกับสร้อยทองและสร้อยสนน้ำเสียงปกติสร้อยทองพยายามรั้งไว้เชิญอยู่ทานข้าวก่อนถือว่าเป็นการขอบคุณที่เขาช่วยระดาไว้เฟื่องระดาแทรกขึ้นทันทีว่าไม่ต้องหรอกนะสร้อยเดี๋ยวตนขอบคุณเองแล้วตวัดสายตามองทัพเสียงกระด้างขอบคุณยายระดานี่ทำหน้าเกลียดจริงสร้อยทองตำหนิและบอกทัพอย่าไปถือสาเลยนะคะแกยังเด็กไม่ค่อยรู้จักมารยาทเท่าไหร่เชิญคุณทัพทานข้าวก่อนนะคะกับข้าวบ้านๆอย่างเราคุณทัพเขากินไม่ได้หรอกคณะสร้อยอย่าให้คุณทัพเขาลำบากใจดีกว่าพูดแล้วมองหน้าทัพเย็นชาเชิญฉันจะไปเปิดประตูบ้านให้ทัพมองเฟื่องระดาแล้วแอบขำพูดหน้าตายพอเธอพูดแบบเนี้ยฉันเลยอยากลองชิมกับข้าวบ้านดูบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไงทำไมคนอย่างฉันถึงจะทานไม่ได้แล้วหันไปพูดกับสร้อยทองมื้อนี้คงต้องขอรบกวนคุณสร้อยทองสักหน่อยนะครับอุ๊ยด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งเลยค่ะเชิญที่โต๊ะอาหารเลยสร้อยทองแทบจะประคองทัพไปที่โต๊ะอาหารแอบดึงแขนสร้อยสนไปด้วยทัพเดินผ่านเฟื่องระดาไปด้วยท่าทางปกติแต่แววตาขำๆเฟื่องระดาจ้องทัพแทบจะกินเลือดกินเนื้อแต่พูดไม่ออกทำอะไรไม่ได้ทัพทานอาหารอร่อยมากสร้อยทองคอยตักกับข้าวให้ตลอดเวลาสร้อยสนมองแม่พยายามปรามด้วยสายตาที่บริการทัพมากจนออกนอกหน้าฝ่ายเฟื่องระดาก็นั่งปึงอย่างไม่พอใจนอกจากทัพจะทานทุกอย่างที่สร้อยทองตักให้อย่างอร่อยและยังชมและขอเติมข้าวอีกสร้อยทองดีใจมากที่ทัพทั้งชมและทานอย่างอร่อยบอกให้สร้อยสนเติมข้าวให้ทัพพรางก็คุยอวดว่ากับข้าวทุกอย่างเนี่ยฝีมือยายสนคนเดียวเลยนะคะเหรอครับอร่อยมากครับอร่อยจริงๆฝีมือแบบเนี้ยเปิดร้านได้เลยฉันก็ทำส่งตามร้านขนมแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างอยู่ค่ะสร้อยสนเริ่มคุยสนิทขึ้นรสชาติอาหารเนี่ยอร่อยกว่าเชฟอาหารไทยที่โรงแรมของผมเสียอีกคุณสร้อยสนไม่อยากเป็นเชฟบ้างหรอครับถ้าสนใจก็ไปทำที่โรงแรมได้เลยจริงเหรอคะสร้อยสนตื่นเต้นมากถ้าจะไปทำที่โรงแรมคุณทัพเป็นเลขาไม่ดีกว่าเหรอลูกสร้อยทองรีบติงอ้าวคุณสร้อยสนจบด้านเลขามาเหรอครับสร้อยทองจะพูดต่อแต่สร้อยสนรู้แก้วขัดขึ้นก่อนว่าตนอยากเป็นเชฟถามทัพว่าตนเป็นได้จริงๆหรอทัพตอบทันทีว่าได้ฝีมือขนาดนี้ถ้าสนใจเดี๋ยวทานข้าวเสร็จตนจะเขียนหลังนามบัตรให้พรุ่งนี้ไปที่โรงแรมได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณทัพสร้อยสนดีใจมากรีบไหว้ขอบคุณไม่เป็นไรครับทัพรับไหว้ยิ้มแย้มยินดีหันมองเฟื่องระดาที่นั่งปึงเงียบกริบเห็นกำลังจ้องตนอยู่อย่างหมั่นไส้มากทัพทำให้รู้ไม่ชี้คุยต่อสบายๆทานอาหารเสร็จมานั่งที่ห้องรับแขกทัพจึงเขียนหลังนามบัตรของตนแล้วส่งให้สร้อยสนพรุ่งนี้ผมไม่ได้เข้าโรงแรมคุณสร้อยสนถือนามบัตรผมไปพบผู้จัดการฝ่ายบุคคลได้เลยผมเขียนบอกเขาไว้ที่ด้านหลังนามบัตรแล้วครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะสร้อยสนดีใจมากไหว้และรับนามบัตรบอกทัพว่ารอเดี๋ยวตนจะไปเอากาแฟมาให้ทีแรกทัพพูดอย่างเกรงใจว่าไม่เป็นไรแต่สร้อยสนบอกว่าตนอยากให้เขาลองทานกาแฟสูตรของตนรับรองขับรถกลับไม่ง่วงแน่เหรอครับเอ๊ะน่าสนใจนะถ้าอย่างนั้นผมขอลองชิมสักแก้วก็แล้วกันได้ค่ะรอครู่เดียวนะคะสร้อยสนรีบลุกไปเฟื่องระดาเข้ามามองทัพอย่างไม่พอใจเห็นทัพทำเป็นนั่งพิงพนักเก้าอี้สบายๆไม่รู้ไม่ชี้ก็ยิ่งแค้นพอสร้อยสนเข้าครัวไปชงกาแฟเฟื่องระดาตามไปถามว่าพี่สนจะไปทำงานกับเขาจริงๆหรอจ้ะสร้อยสนตอบอย่างตื่นเต้นมีความสุขพี่ฝันอยากเป็นเชฟมานานแล้วในเมื่อมีโอกาสพี่ก็ควรจะคว้าไว้ไม่ใช่หรอเฟื่องระดาถอนใจเลื่อนโถน้ำตาลกับคอฟฟี่เมดให้ไม่ต้องจ้ะกาแฟสูตรของพี่เป็นกาแฟดำบีบมะนาวฝานนิดหน่อยเฟื่องระดาบอกว่าขมตายชักสร้อยสนหัวเราะเบาๆเดินไปหยิบมะนาวในตู้เย็นมาฝานบางๆบีบใส่แก้วกาแฟจะยกออกไปพอดีสร้อยทองเข้ามาบอกว่ามีโทรศัพท์จากร้านขนมโทรมาเห็นว่าจะสั่งอะไรเพิ่มสร้อยสนวางแก้วกาแฟบอกเฟื่องระดาให้ช่วยเอาไปให้คุณทัพทีเฟื่องระดาทำหน้าเซ็งแต่พอนึกอะไรได้ก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ไปหยิบมะนาวมา5-6 ลูกสร้อยสนคุยโทรศัพท์เสร็จกลับมาเฟื่องระดายังไม่ได้เอากาแฟไปให้ทัพจึงเอาไปเองทัพกำลังจะดื่มกาแฟก็มีโทรศัพท์เข้ามาเขาวางถ้วยกาแฟรับโทรศัพท์ฟังปลายสายแล้วหน้าขรึมรีบลุกขึ้นบอกว่าตนเห็นจะต้องขอตัวกลับก่อนสร้อยทองไม่กล้าขัดบอกสร้อยสนให้ไปส่งพอทั้งสองเดินไปสร้อยทองเสียดายกาแฟยกดื่มอึกใหญ่พอกาแฟเข้าปากสร้อยทองก็สำลักพรวดตาเหลือกพอดีสร้อยสนเดินกลับมาสร้อยทองโวยวายว่านี่กาแฟหรือน้ำมะนาวกันแน่สร้อยสนทำหน้างงสร้อยทองจึงยื่นให้ชิมพอสร้อยสนจิบกาแฟก็ทำหน้าเหยเกมองควับไปที่เฟื่องระดาเห็นยืนหน้าจ่อยก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือใครทับรีบกลับบ้านเพราะดวงใจโทรบอกว่าลูกแก้วจะฟังนิทานสาจึงเล่าให้ฟังจนคอแหบคอแห้งก็ไม่ถูกใจอารวาสขว้างปาตุ๊กตาเกลื่อนห้องตนใจไม่ดีเลยต้องโทรบอกเขาทับรีบขึ้นไปที่ห้องนอนเห็นลูกแก้วกำลังอารวาสตะโกนไล่สาออกไปทับบอกให้สาออกไปถามลูกแก้วว่าทำไมทำตัวไม่น่ารักเลยไม่ต้องมายุ่งกับลูกแก้วลูกแก้วไม่รักคุณพ่อไม่รักลูกแก้วทับโมโหตวาดหน้าเครียดอย่างลืมตัวแล้วมองหน้าลูกแก้วนิ่ง